ลมหนาวพัดผ่านมาแค่ชั่วคราวผ่านมาแล้วผ่านไปแค่ไม่นานไม่มีอะไรคงอยู่ได้ตลอดไปทุกอย่างมีช่วงเวลาของมันความสุขพัดผ่านมาไม่นานแล้วสักวันก็จะจางไปความเศร้าใจก็เช่นกันพัดผ่านมาแล้วไม่นานก็จะผ่านไปได้เหมือนเช่นเคยทักทายลมหนาวและเตรียมบอกลาในสักวันทักทายความสุขซึมซับแล้วบอกลากันในช่วงเวลาที่ความเศร้าเข้ามาแทนที่ทักทายความเศร้ายอมรับและให้เวลากับความรู้สึกที่แท้จริงแล้วเตรียมบอกลาเพื่อให้ความสุขได้เข้ามาทักทายใหม่อีกครั้งขอให้มีความสุขและสนุกกับลมหนาวที่เหลือในปีนี้นะคะ